เวลา eye contact กับคนอื่นจะล็อกแรกทันทีแบบจะแบบยังไงดีเป็นการเทรนนิ่งสมองตัวเองให้จำแต่สิ่งดีๆถ้าเกิดเราทำในวันที่เรารู้สึกไม่ดีเนาะเราจะรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยว้าวชีวิตฉันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องคะSis Talk น้องคะได้เลยเอาอันนี้แหละSis Talk น้องคะแบบเปิดศักราชใหม่จริงๆเพราะว่านินอะไม่ได้ทำ Sis Talk มานานมากแล้วต้องขอบคุณที่มนนะคะแวะมาเยี่ยมเราก็เลยโอเคชวนมนดีกว่าเพราะว่ามนเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วในสาขาของการพัฒนาตัวเองดินให้มนแนะนำตัวอีกรอบนึงดีกว่าสวัสดีค่ะมนนะคะจากช่องโมนาเมซองค่ะก็เป็นช่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองรอบด้านเลยการงานการเงินบิวตี้แล้วก็สุขภาพค่ะรถที่สุดนี่รู้สึกว่ามนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบมาแรงมากๆจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะคะใครที่แบบว่าอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีเพิ่มขึ้นก็ไปติดตามมนได้นะคะเอาล่ะเรามาพูดกันท็อปปิกวันนี้ดีกว่าคือนินก็ติดตามมนมาสักพักนินก็เห็นว่ามนเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยแล้วก็ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงต้นปีอยู่เนาะทุกต้นปีเราก็จะเซตเป้าหมายว่าแต่ละปีจะทำอะไรให้มันพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนิงก็เลยอยากจะรู้ว่ามนมีไหมสัก5ข้อที่มนได้ทำแล้วชีวิตดีขึ้นอยากมาบอกต่อเพื่อนๆมาแบบแนะนำคนอื่นๆเนาะก็จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้แบบลองมาแล้วกันเนาะแล้วก็ดูว่าใครคิดว่าข้อไหนเหมาะกับตัวเองก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะคะข้อแรกเลยที่เรารู้สึกว่าง่ายมากๆคือ morning affirmations อย่างนินรู้ไหมว่าแบบว่าเวลาที่จิตใต้สำนึกเราเปิดรับสิ่งดีๆบวกๆได้ดีที่สุดคือช่วงเช้ากับก่อนนอนฉะนั้นตื่นเช้ามาปุ๊บอย่างแรกคืออย่าเพิ่งถ่ายมือถือเปิดฟังก่อนเปิด positive affirmations หรือไม่ก็เขียนอะไรที่เราขอบคุณเขียนอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกดีค่ะทำก่อนเลยอย่างแรกมนรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะซึ่งแปลกใจมากพอมนแชร์ตรงเนี้ยนินก็ได้ทำเหมือนกันคือก่อนหน้านี้นินจะบอกว่านินเป็นคนติดมือถือมากสิ่งแรกที่นินทำตอนตื่นเช้าคือนินถ่ายมือถือแล้วมันเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรover information ในตอนเช้าที่เป็นข้อมูลของคนอื่นแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยแล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆคืออะไรเราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นช่วงเช้าเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยในการที่เราจะแบบเซต mindset เนาะว่าแบบว่าขอบคุณตัวเองหรือว่าพูดสิ่งดีๆให้ตัวเองหรือว่าวางแผนวางเป้าหมายว่าในวันนี้ตัวเองจะทำอะไรแล้วทำตอนเย็นก็ดีมากเหมือนกันนี่ก็เคยทำเหมือนแบบขอบคุณตัวเองว่าแบบขอบคุณนะที่ขยันทำงานยังคงทำงานต่อไปขยันทำงานพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบพูดขอบคุณตัวเองเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เป็นแบบสิ่งหนึ่งที่มันง่ายมากๆคือถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งดีๆให้อะไรให้ตัวเองนะลองพูดขอบคุณก่อน3อย่างตอนเช้านะคะตอนตื่นนอนแล้วก็3อย่างตอนเย็นคืออาจจะพูดอะไรง่ายๆแบบขอบคุณที่แบบวันนี้ร่างกายยังแข็งแรงแล้วก็ให้เราออกไปทำงานหาเงินได้ขอบคุณโอกาสที่ยังแบบพ่อแม่ยังอยู่ให้เราโทรหาขอบคุณวันนี้อากาศดีให้ฉันแบบออกไปแล้วก็ enjoy แบบ summer weather ได้อะไรประมาณนี้มันมีอะไรให้เราน้อยๆเนาะใช่คือมีอะไรให้เราขอบคุณเยอะมากๆเรารู้สึกว่าพอเราเริ่มทำปุ๊บอะสมองเรามันจะเห็นเองแบบระหว่างวันเราจะเริ่มเห็นว่าเราขอบคุณอันนี้เราขอบคุณอันนี้อันนี้ดีจังเลยอะไรเงี้ยเป็นการเทรนนิ่งสมองตัวเองให้จำแต่สิ่งดีๆเราว่านะนี่คิดว่าข้อแรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะไปทำตามกันได้ทำได้ง่ายๆเริ่มเลยวันนี้นะงั้นข้อที่2มายากเลย ข้อที่2คืออะไรคะข้อที่2คืออ่านหนังสือจะถามว่ามันยากไหมเราว่ามันไม่ยากนะแต่หลายคนอะทำไม่ได้คือโมนเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำรีวิวหนังสือคือเราเป็นคนที่พยายามจะอ่านหนังสือเพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะคือคนสมัยเนี้ยเราอยู่ติดกับมือถือมากๆแล้วเรารู้สึกว่าทุกโมเมนต์ที่ฉันว่างฉันจะแบบจับมือถือคือมันไปเองอ่ะมือมันจะแบบเราจะรู้เลยว่าเราจะคว้ามันได้จากตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ต้องพยายามรีโปรแกรมมิ่งตัวเองให้อ่านหนังสือเพราะว่าสำหรับมนนะทุกครั้งที่มนกลับมาอ่านหนังสือมนจะรู้สึกว่าข้อมูลดีๆมันอยู่แค่ตรงนี้เองแล้วหนังสืออะถ้าหนังสือภาษาไทย200-300 บาทถ้าภาษาอังกฤษก็อาจจะ500-700อะไรเงี้ยแต่ข้อมูลที่เราได้มามันรู้สึกว่าแบบมันดีมากๆแล้วบางคนอะคือเขาใช้เวลากี่สิบปีเพื่อจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งออกมาแล้วมันคือประสบการณ์ทั้งชีวิตของเขาเลยแล้วเราได้มันมาในราคาหลักร้อยอะคือมันดีมากจริงถูกกว่าอาหารบางมื้อด้วยซ้ำแล้วมีประโยชน์ต่อเรามากด้วยคือนินเข้าใจนะบางคนอาจจะมี
เป็นคนสมาธิสั้นเหมือนนินก็เป็นคนที่นั่งทำอะไรนานๆหรืออ่านอะไรยาวๆไม่ไหวนินก็จะอย่างน้อยเซตตัวเองเลยว่าวันละหน้าก็ยังดีหรือเช้าหน้านึงเย็นหน้านึงก่อนนอนอย่างเงี้ยก็ได้เมื่อก่อนของมนเซตไว้วันละ10 หน้าคือพอ10 หน้าปุ๊บนะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังได้อยู่มันยังได้อยู่ก็อ่านต่ออีกนิดนึงจะจบแชปเตอร์แล้วก็อ่านเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มเหมือนนินก่อนก็ได้เนาะหน้า1แล้วค่อยขยับไปสร้างนิสัยให้ตัวเองจริงๆเหมือนหนังสือ Atomic Habits เขาบอกเนาะเวลาเริ่มให้เริ่มเล็กๆเพราะว่ามันจะได้ไม่มีแรงต้านมากเราจะรู้สึกว่ามันแค่นี้เองก็แค่ทำให้มันจบไปต่อไปมันจะเริ่มเคลือบคลานมาเป็นนิสัยดีๆในชีวิตเราตอนเริ่มอาจจะยากนั่นแหละเขาเลยถึงให้เริ่มทีละเล็กทีละน้อยแล้วเราจะรู้สึกชินแล้วอยู่กับมันได้ก็ใครที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะอ่านหนังสือแนวไหนนะคะไปดูรีวิวหนังสือในช่องเราได้โมนาแมนซองนะคะเขารีวิวหนังสือไว้เยอะมากจริงๆเอาละข้อ3คืออะไรข้อ3ของเราคือเขียนบันทึกคืออันนี้เป็นอะไรที่อินมาสักพักแล้วคือรู้สึกว่าคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบชีวิตมันยากจังเลยเรารู้สึกว่าชีวิตคนเราเนาะมันมีทั้งมีขึ้นมีลงเรารู้สึกว่าในช่วงเวลาของเราที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันยากเราท้อกับหลายๆเรื่องการ journaling เป็นเพื่อนเราในวันที่เราแบบเรารู้สึกว่าเราไม่มีใครอ่ะการเขียนบันทึกเนี่ยเรารู้สึกว่าอย่างแรกเลยเนาะมันให้เรามันเป็นพื้นที่ให้เราระบายความรู้สึกไม่ว่าจะ positive ไม่ว่าจะ negative ความคิดที่เรารู้สึกว่ามันน่าเกลียดน่ากลัวที่เราไม่อยากจะพูดให้ใครได้ยินอ่ะเราเขียนออกมาเว้ยแล้วเพื่อนคนนี้เขาจะไม่ไปบอกใครเรารู้สึกว่าเป็น habit ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามัน therapy อ่ะให้ตัวเองคือถ้าเกิดเราทำในวันที่เรารู้สึกไม่ดีเนาะเราจะรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยแล้วถ้าเกิดเราทำในวันที่ดีมันเป็นการ track progress ให้ตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เราทำอันนี้ได้แล้วพอเราย้อนกลับมาอ่านนะเราจะรู้สึกว่าว้าวชีวิตฉันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอคือแล้วใครที่ไม่เคยเขียน journal นะแนะนำมากจริงรู้สึกว่าการเขียน journaling อ่ะมันเป็นเหมือนการสื่อสารกับตัวเองเหมือนกับเรามีเพื่อนคนหนึ่งกำลังท้อแท้เสียใจเราก็อยากจะปลอบใจให้กำลังใจเพื่อนใช่ไหมเราก็สามารถสื่อสารกับตัวเองได้เหมือนกันในวันที่เราท้อมีปัญหาเหมือนที่มนบอกว่ามีปัญหาไม่รู้จะทำอะไรก็เขียน journaling มันก็เป็นการสื่อสารกับตัวเองเหมือนกันฟีดแบ็กว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเสียใจเพราะอะไรแล้วทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นมันทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นบางทีเราคิดอยู่แต่ในหัวไงแล้วทุกอย่างมันวนตีกันไปหมดคือนินเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่แบบบางทีเวลาเครียดแล้วเครียดอะไรล่ะคิดไปคิดมาเครียดอะไรล่ะเขียนออกมาสิอ๋อประเด็นนี้นี่เองแค่นี้เองเหรอโอเคจัดการไป1 2 3เนี่ยคือบางทีเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยมันเยอะไปหมดเลยอันนู้นทีอันนี้ทีอันนั้นทีเขียนออกมา3 อย่างเองก็แค่นั้นพอมันมีปัญหาก็แก้ไขแล้วก็ถ้ามีอะไรค้างคาในใจแนะนำเขียนออกมาดีที่สุดเพราะเราจะเห็นชัดเจนว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาตรงไหนมันก็ทำให้เราเห็นประสบการณ์ต่างๆที่เราผ่านมาด้วยอย่างที่มนบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรที่มันดีอ่ะมันก็ได้ tagging process ของตัวเองด้วยแล้วใครที่รู้สึกว่ากลัวคนอื่นจะมาเจออะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำล็อกไว้เลยเพราะว่าเราจะได้กล้าเขียนในสิ่งที่มันอยู่ในใจเราจริงๆแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราเลิศข้อ4แล้วเหรอเร็วมากข้อ4คือการที่แบบออกจากคอมฟอร์ทโซนไปคุยกับคนแปลกหน้าหรือว่าทักคนอื่นก่อนคืออันนี้เป็นอะไรที่เราไม่ทำเลยเมื่อก่อนเพราะอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นอินโทรเวิร์ตเนาะเราจะแบบเวลาไอคอนแทคกับคนอื่นจะล็อกแรกทันทีแบบจะแบบยังไงดียังไงหรือเวลารีบไปงานก็รีบกลับดีกว่าไม่อยากคุยกับใครใช่การทำแบบนั้นนะมันเป็นการปิดโอกาสตัวเองในหลายๆด้านมากๆเลยการที่เรามาอยู่กับนินวันนี้เป็นเพราะว่าเราทักนินก่อนนะจริงเรื่องจริงฉะนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราได้ออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือว่าบางทีมันจะอาจจะส่งผลดีก็ได้เหมือนกันที่โอเคเรามารู้จักกันเราได้มาแชร์อะไรกันแต่ว่าถ้าเกิดเราไปทักเขาแล้วมันไม่เวิร์กเคมีไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรถามหน่อยว่ามันมีอะไรจะเสียเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็แค่จบด้วยกันไม่รู้จักเขาเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเราทักเขาแล้วเราได้รู้จักกันแล้วมันดีมันมีแต่บวกกับบวกทั้งนั้นเลยนินจะบอกว่าหลายๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวนินตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการได้เจอเพื่อนดีๆเพื่อนใหม่ๆหรือว่าโอกาสในหน้าที่การงานใหม่ๆมันเริ่มจากการที่นินไปทักคนอื่นเหมือนกันแล้วก็อาจจะได้คอนเน็กชันใหม่ๆเข้ามาสานต่อในหน้าที่การงานเราด้วยเพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะทักนะคะนินรู้สึกว่าในสังคมไทยอ่ะการทักคนแปลกหน้ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่อยู่แต่ที่ต่างประเทศมนเวลานินไปอ่ะทุกคนคุยกันเหมือนเป็นคนรู้จักกันแม้กระทั่งอยู่ในลิฟต์
หรือว่าเดินขึ้นบันไดแต่ว่า ลิฟต์คอนโดเธอเนี่ยแหละ ลิฟต์คอนโดฉันเห็นไหมเมื่อกี้เขายังแบบฮัลโหลซียูบายอะไรเงี้ยคือมันมีการทักกันเกิดขึ้นแล้วก็คือล่าสุดนินไปอังกฤษขอแชร์หน่อยแล้วนินก็เนี่ยขึ้นลิฟต์จะขึ้นโรงแรมกับแฟนแล้วก็มีคุณตาคนนึงเดินเข้ามาในลิฟต์เหมือนกันแล้วอยู่ดูดีแฟนนินกับคุณตาเนี่ยก็คุยกันทักทายเหมือนสนิทกันมาก่อนคือเขาคุยกันเป็นเรื่องปกติ เหมือนเป็นญาติ เหมือนเป็นญาติกันเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะสองคนนี้ก็อาจจะสานต่อไปในอะไรอีกก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นโอกาสไม่ว่าจะเป็นอาจจะได้หน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งคู่ใจคนรักก็ได้อาจจะนำพามาในสิ่งนั้นเนาะจริงคือสำหรับโมนะโมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขินมากๆอ่ะอย่างน้อยที่สุดที่เราทำได้ก็คือส่งสายตาแล้วก็ยิ้มใช่อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่เพศตรงข้ามนะแบบเพศเดียวกันสมมติว่าเรารู้สึกคนนี้ดูเป็นสไตล์เราจังเลยน่าจะชอบสิ่งใกล้เคียงกันแล้วแค่อาจจะยิ้มอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคือของโมนะโมก็อาจจะแบบไม่ได้ทักทุกงานเนาะบางทีเราก็แค่แบบวิคนนี้เรารู้จักเรา follow อยู่แล้วก็แค่จะมองเขาแล้วก็ยิ้มให้เขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้คุยก็อาจจะแบบติดตามอยู่นะคะบางทีอะสำหรับ introvert เราเข้าใจเลยเว้ยว่ามัน awkward แต่ว่าแบบเราพยายามเตรียม sentence ไว้ในใจก่อนว่าเราจะพูดอะไรติดตามอยู่นะคะจบเลยก็แค่พูดนะคือเราไม่ได้จะไปเซาซีอะไรเขาแต่แค่แบบอย่างเงี้ยหรือแม้แต่คนที่มาทักเราเองอะเรา appreciate มากๆทุกครั้งเราไม่รู้ว่านี่รู้สึกยังไงแต่แบบเวลามี subscriber มาแบบอุ๊ยติดตามอยู่นะคะนี่ดีใจมากเลยมากที่ได้เจอคนใช่นินก็เป็น introvert เหมือนมนเหมือนกันจริงๆแล้วดูไม่ออกเลยนั่นแหละก็ลองดูนะคะลองเริ่มถ้าไม่กล้าคุยก็สบสายตาและยิ้มไปก่อนข้อต่อมานะคะก็คือเรียนแต่งหน้าอันนี้คือแบบดูแบบหลุดออกมาจากข้ออื่นนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราได้ทำปีที่แล้วเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตจริงๆทุกคนถ้าไม่เชื่อนะไปดูในคอมเมนต์เซกชันในช่องเราได้ตั้งแต่มนเรียนแต่งหน้านะคนจะทักแบบสวยขึ้นไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาเรียนแต่งหน้าที่ไหนนี่ค่ะเยอะมากจนตัดต่องอนอยู่ช่วงหนึ่งอะตัดต่อแบบว่าไม่มีใครดูคอนเทนต์ฉันเลยเธอดูแต่หน้าทุกคนชมความสวยไม่หยุดคือแบบจะบอกว่าสำหรับคนที่พื้นฐานการแต่งหน้าน้อยมากแบบมนคือเป็นคนที่แบบเขียนคิ้วทาปากแค่นั้นอะไรเงี้ยการที่จะมาอยู่หน้ากล้องแล้วแบบต้องไปออกอีเวนต์นะมันใหม่มากสำหรับเราแล้วพอเราได้ไปงานบิวตี้งานหนึ่งอ่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราเลยเพราะว่าเราได้เห็นหน้าตัวเองในแสงบิวตี้ที่สาดมาแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันแต่งหน้าแบบนี้ออกงานไม่ได้จริงแล้วในงานก็จะมีตากล้องที่เป็นกล้องฟิลแบบกล้องใหญ่แล้วพอถ่ายแล้วส่งรูปกลับมาทีเราก็ไม่อยากโพสเพราะว่าฉันไม่สวยเลยดรอปสุดๆแล้วเวลายืนคู่กับคนอื่นอะพังมากแล้วจะบอกว่าคือการเรียนแต่งหน้าของมนเรียนประมาณไม่ถึงเต็มวันอะประมาณ 5-6 ชั่วโมงมนรู้สึกว่าเป็นการลงทุนเวลาที่ไม่นานเลยเราแค่อาจจะต้องไปเรียนเนาะแล้วก็กลับมาฝึกฝนเพิ่มเติมไปหาเครื่องมือที่มันเหมาะสมการได้ไปเรารู้สึกว่ามันเป็นการจุดเริ่มต้นไว้แบบว่าให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยสีไหนมันเหมาะกับเราการแต่งแบบไหนเหมาะกับเรามีเทคนิคอะไรที่เราไปสามารถแบบเรียนรู้เพื่อจะทำให้มันเข้าเชฟแบบดูทรงหน้าอะไรเงี้ยมันดูเข้าที่กว่าเดิมได้ทำผิวแบบแต่งผิวแล้วไม่ลอยอะไรอย่างเงี้ยมนรู้สึกว่าเปลี่ยนชีวิตมนมากๆเลยรู้สึกว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช้ในชีวิตทำงานแล้วก็ปลายปีงานแต่งคือแบบใช้รัวๆเลยแล้วนอกจากนั้นแล้วมันก็อาจจะสร้าง opportunity ใหม่ๆเข้ามาให้เราก็ได้อย่างเช่นอาจจะแบบพอมนแต่งหน้าสวยขึ้นก็อาจจะมีแบรนด์สินค้าที่เป็นสายเมคอัพติดต่อเข้ามาถูกไหมบางทีคือเรายังเป็นตัวเราเองอยู่แค่พัฒนาและอัปเกรดตัวเองให้มันดีขึ้นมันอาจจะสร้างโอกาสใหม่ๆให้เราก็ได้นินเองไปเรียนแต่งหน้ามาเหมือนกันนินก็มีประสบการณ์คล้ายๆมนก็คือมันช่วยพัฒนาเราได้จริงๆนะคะไปเรียนกับแฮกเมคอัพแล้วเธอไปเรียนกับใครมาไปเรียนกับมินโซเมคอัพเป็นฟีลแบบสายเกาหลีเหรอใช่สายเกาแต่ก็คิดว่าปีนี้อาจจะไปเรียนอีกคอร์สนึงเพราะว่ารู้สึกว่าประทับจิตมากเลยแล้วรู้สึกว่าเผื่อเราจะไปเรียนอีกสายนึงให้แบบดูแตกต่างเผื่อเราจะได้แต่งได้หลายๆลุคอะไรแบบนี้โอเคโอ้โหครบแล้ว5 ข้อ เพราะฉะนั้นเลยแอบขอถามคำถามส่งท้ายหน่อยว่าในปีนี้มนมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆที่อยากจะลองพัฒนาตัวเองแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลองไหมมีโปรเจกต์ลับหลายโปรเจกต์มากที่แบบยังพูดไม่ได้แต่ว่าคือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำในปีนี้ก็คือเรียนรู้เรื่องการลงทุนอย่างจริงจังมากขึ้นละกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อ่านหนังสือเรื่องการลงทุนมาเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร go all in ขนาดนั้นในการลงทุนเรารู้สึกว่าเราต้องแบบแบ่งเวลาของเราให้
ชัดเจนมากขึ้นว่าเวลาไหนที่เราจะเอาไปลงทุนกับความรู้ทางด้านแบบบริหารการเงินของเราคือเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเราก็ลงทุนอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากที่จะแบบได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นเพื่อจะสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองฉะนั้นเราก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจจะทำในปีนี้ค่ะเลิศมากแล้วของนินล่ะอ๋อกำลังจะปิดคลิปเลยคือตอนเนี้ยนินมาทำแบรนด์สกินแคร์แล้ว Blacks นะคะขึ้นหน่อยไทยก็คือมีมาร์คนะคะแล้วก็แบบเป็นคอตตอนบัดกดสิวแล้วทีเนี้ยนินก็มีแพลนที่จะออกโปรดักต์อีกถัดๆไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่นินทำแบรนด์เนี้ยมามันเกิดจากประสบการณ์ที่นินมีปัญหาเป็นสิวแล้วนินก็เลยพอจะรู้ว่าส่วนผสมตัวไหนที่เหมาะกับคนเป็นสิวตัวไหนที่ใช้แล้วสิวมันยุบไวๆอะไรเงี้ยแต่ในสำหรับโปรดักต์ถัดๆไปเนี่ยนินก็อยากจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลส่วนผสมเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นการเทคคอร์สในการแบบเรียนเกี่ยวกับส่วนผสมสกินแคร์เพื่อที่จะเป็นความรู้เพื่อนำมาพัฒนาโปรดักต์ของแบรนด์ตัวเองกำลังหาคอร์สอยู่แต่ว่ายังไม่ลงตัวติดตาม Black ได้ที่ตึ้งแล้วก็ฝากติดตามโมนาเมซงนะคะเขามีโปรเจกต์ลับออกมาแน่นอนน่าจะได้ภายในปีนี้ปะหรือกำลังworking on พูดไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้นะคะเป็นว่ารอติดตามแล้วกันตามกันได้ทาง IG TikTok Facebook YouTube ค่ะโอเคใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะชวนเพื่อนสาวมาเม้ามอยแบบนี้คอมเมนต์มาบอกใครอยากให้มนกลับมาออกอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะมาได้เรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้เรา2 คนไปแล้วบ๊ายบายฉันอุตส่าห์พยายาม